สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับรายการเลาะรั้ววัง Royal Palace ครั้งนี้ก็เป็น EP ที่8นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีนะคะคลิปนี้เนี่ยทำพิเศษสำหรับแฟนคลับของเจ้าหญิงเคทเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าหลายเดือนมานี้เนี่ยทรงอยู่ระหว่างการพักรักษาตัวจากการรักษาโรคมะเร็งนะคะนับตั้งแต่การผ่าตัดช่องท้องเมื่อเดือนมกราคม2567ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จึงไม่ได้มีข่าวคราวให้แฟนคลับของเจ้าหญิงเคทได้ชื่นชมกันนะคะแต่ดิฉันก็พยายามจะเสาะหาเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหญิงเคทมานำเสนอเพื่อให้หายคิดถึงกันค่ะอย่างที่เห็นในปกคลิปที่8นี้นะคะ Case Retreat Sweet Pink Adelaide Cottage ทัวร์บ้านเจ้าหญิงเคทที่พักรักษามะเร็งนะคะจากที่เห็นนี่ก็คือเป็น cottage สีชมพูนะคะแล้วก็มีตัดด้วยสีขาวที่ชายไม้ตรงนี้นะคะนับว่า Sweet Pink Lovely มากเลยนะคะเป็นคล้ายๆกับ Fairy Tale ในนิยายอะนะคะก็สวยงามมากนี่คือแค่หน้าปกอะนะคะเดี๋ยวเราลองมาฟังข้างในกันนะคะว่าจะมีสอดแทรกความรู้อะไรยังไงบ้างอะนะคะ ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพของ Adelaide Cottage นะคะก็จะเห็นได้ว่าถูกปกคลุมไว้ด้วยต้นไม้ใหญ่นะคะก็ทั้งด้านหน้าด้านหลังอะนะคะซึ่งตรงนี้ก็ให้ความเป็นส่วนตัวให้กับครอบครัวของWells Family ได้เป็นอย่างดีอะนะคะตามที่ทรงต้องการด้วยอะนะคะ ก็ถือว่าเป็นอ่าพระตำหนักหลังใหม่อะนะคะที่ได้ย้ายมาจากลอนดอนอะนะคะ ภาพนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะจะเห็นได้ถึงความสวยงามความน่ารักนะคะเหมือนอย่างที่บอกเลยเหมือนบ้านใน Fairy Tale อะนะคะก็จะแวดล้อมด้วยเห็นไหมคะด้วยต้นไม้ใหญ่สีเขียวมีดอกไม้นะคะหวานแหววมากๆเป็นบ้านที่น่ารักมากอะนะคะ ก็เรียกได้ว่าเอ่อมีการปรับปรุงนะคะเป็นสีสันสวยงามรีโนเวตนะคะเพื่อให้ครอบครัว Wales เนี่ยค่ะได้เข้ามาอยู่ได้อย่างสะดวกสบายนะคะซึ่งทั้งครอบครัวก็ได้ย้ายกันมาอยู่ตั้งแต่ปี2022แล้วอะนะคะลองมาดูประวัติของ Adelaide Cottage นะคะ สำหรับ Adelaide Cottage เนี่ยนะคะมีประวัติที่น่าสนใจเพราะว่านอกจากจะเป็นตำหนักเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ปี1831นะคะแล้วก็ยังคงยืนยาวมาได้จนถึงทุกวันเนี้ยก็ในปี2024นี้ก็ผ่านมาได้193ปีเกือบ200ปีแล้วอะนะคะแต่ก็ยังตั้งทรงอยู่อย่างตระหง่านนะคะดูจากภาพนี้แล้วก็อันนี้เป็นภาพเพนต์นะคะเป็นภาพวาดก็เหมือนว่าเป็นดีไซน์อะนะคะก่อนที่จะมีการสร้างก็ต้องมีการออกแบบใช่ไหมคะซึ่งเหมือนกันมากเลยอะดูสิคะความละเอียดต่างๆชายไม้ตรงเนี้ยนะคะสวยงามมากจั่วนะคะปล่องไฟ อย่างที่บอกว่ามีประวัติน่าสนใจนะคะว่าเอ่อนับมาตั้งแต่คนที่ออกแบบก่อสร้างนั่นก็คือสถาปนิกชื่อดังสำหรับสมัยนั้นอะนะคะก็คือ Sir Geoffrey Whitewall นะคะ ซึ่งSir Geoffrey เนี่ยเขาก็ได้รับโจทย์นะคะว่าให้ดีไซน์บ้านเนี่ยให้ออกมามีความงดงามนะคะให้มันเหมือนภาพวาดเหมือนเป็นแบบว่าบ้านในในในภาพวาดในจินตนาการอะนะคะซึ่งจะใช้คำว่า Fairy Tale เลยนะคะว่าเหมือนบ้านในฝันอะนะคะเพราะว่าบ้านหลังเล็กๆหลังย่อมๆอ่าอยู่ในป่าแวดล้อมไปด้วยต้นไม้ สีเขียวแล้วก็เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีนานาพันธุ์ทำนองนั้นอะนะคะเราก็จะได้ฟีลแบบนั้นอะนะคะทีนี้เนี่ยที่มาของ Adelaide Cottage เนี่ยมันก็มีเรื่องที่น่าสนใจอีกอะนะคะว่าทำไมถึง Adelaide Cottage นี่มันแปลว่าอะไรเหรอ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Adelaide Cottage นี้ก็คือเป็นการสร้างคอ t เทจให้กับเจ้าหญิง Adelaide นะคะซึ่งเจ้าหญิง Adelaide เนี่ยเดินทางมาจากประเทศเยอรมนีนะคะเป็นเชื้อสายเป็นคนเยอรมันนะคะก็เดินทางมาอภิเษกสมรสนะคะกับกษัตริย์ของอังกฤษนะคะคิงวิลเลียมที่4ค่ะ แล้วก็เมื่ออภิเษกสมรสก็ได้สถาปนาเป็นQueen Adelaide นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยcottage หลังนี้ก็คือสร้างให้กับQueen Adelaide นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นภาพของทั้งสองพระองค์นะคะต้องบอกก่อนว่าสมัยนู้น1800นะคะก็ไม่มีกล้องถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ยนะคะก็จะมีการวาดภาพอะนะคะก็ต้องมีจิตรกรที่ฝีมือฉกาจชะกาจเพราะว่าจะต้องวาดภาพของบุคคลให้ออกมาได้เหมือนอย่างกับภาพถ่ายอะนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นเอ่อเอกลักษณ์นะคะของทั้งสองพระองค์อย่างเช่น Queen Adelaide นี่ก็จะมีดวงตากลมโตสีฟ้านะคะดวงตาโตมากโตมากๆเลยเป็นจุดเด่นแล้วก็ผิวพรรณก็จะออกเพลออกขาวๆไม่ได้แบบว่าอมเลือดอะไรกับชมพูอะนะคะอย่างคิงวิลเลียมที่4นี่ก็จะผิวพรรณจะออกมีเลือดผิวจะออกแบบชมพูๆหน่อยอะนะคะแต่ Queen Adelaide เองนี่ก็ดูสง่านะคะก็ดูแบบสวยเรียบๆสวยแบบเรียบๆนะคะก็น่าจะคล้องจองกับชื่อของอ่า Adelaide Cottage เนี่ยแหละค่ะที่เขาให้ความหมายเอาไว้ว่าเป็นคอ t เทจที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงเอาไว้ด้วยความสง่างามซึ่งเนี่ยตรงนี้ถ้าเราดูจากภาพวาดตรงเนี้ย Queen Adelaide นี่ดูสง่างามนะคะดูลักษณะทั้งผิวพรรณหน้าตานะคะแล้วสไตล์การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือดูสง่างามอะค่ะไม่มากไม่น้อยเกินไปอะนะคะดูดีทีเดียวนะคะนี่เราก็จะมีภาพของAdelaide Cottage อีกส่วนหนึ่งอะนะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่น่าจะหลังจากยุค Queen Adelaide แล้วนะคะน่าจะเป็นยุค Queen Victoria เพราะว่าเริ่มมีการถ่ายภาพมีกล้องถ่ายรูปต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งอันนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ตรงปีกไม้ตรงเนี้ยนะคะเป็นหยักๆอะนะคะซึ่งทำให้เกิดความสวยงามมากอะนะคะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Cottage นี้ทีเดียวนะคะ สำหรับ Cottage Adelaide Cottage เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นเรือนรับรองอะนะคะคือไม่ใช่เรือนไม่ใช่พระราชวังหลักอะนะคะที่อยู่อาศัยกันน่ะอย่างตรงนี้เนี่ยทาง Queen Adelaide ก็จะชอบเสด็จมาประทับเพราะว่าแวดล้อมไปด้วยป่าด้วยต้นไม้ดอกไม้เพราะว่า Queen Adelaide Queen Adelaide เองเนี่ยมีความสนใจเป็นอย่างมากในเรื่องของ gardening flowers ดอกไม้การจัดสวนต่างๆเนี่ยแหละค่ะเป็นความสนใจโดยตรงของท่านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมี cottage ตรงนี้ก็จะเหมาะกับชีวิตประจำวันของพระองค์อะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นที่ชื่นชอบโปรดปรานของ Queen Victoria นะคะซึ่งจะชอบมาเสด็จมาประทับเสวยพระกยาหารที่ cottage ตรงนี้ล่ะค่ะนี่ก็จะหาภาพของ Queen Victoria มาให้ดูกันอะนะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงอายุที่เอ่อ50-60ไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะคิดว่านะคะอันนี้เป็นภาพถ่ายแล้วอะนะคะ Queen Victoria นี่ก็จะมีลักษณะรูปร่างค่อนข้างจะอวบนะคะอย่างที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้เห็น
ภาพของพระองค์มาบ้างแล้วนะคะนี่เป็นช็อตที่เป็น Portrait เป็นภาพถ่ายนะคะอันนี้ยุคนี้มีภาพถ่ายแล้วเป็นภาพถ่ายเฉลิมฉลอง Diamond Jubilee ในปี1897นะคะซึ่งจะเห็นจากเครื่องแต่งกายนะคะสวยงามมากเป็นผ้าลูกไม้มีประดับด้วยมุกแล้วก็มีเอ่อมงกุฎที่เป็นแบบเรียบง่ายนะคะก็สวยงามทีเดียวล่ะค่ะ Queen Victoria นี่จะมีเอกลักษณ์ตรงในส่วนตานะคะจะโตมากๆแล้วก็จมูกที่โด่งออกมามากๆเลยล่ะค่ะโอเคสำหรับ Adelaide Cottage เนี่ยนะคะก็ถือว่าอันนี้มีภาพให้ดูอีกมุมหนึ่งเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งอะนะคะ อันนี้นี่น่าจะก่อนที่จะมีการปรับปรุงรีโนเวทเพื่อที่จะให้Wells Family ได้ย้ายเข้าไปอยู่นะคะอาจจะยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าต้นไม้อะไรก็ยังไม่ค่อยแต่เนี่ยชอบมากเลยนะคะไม่รู้เพื่อนๆชอบไหมอะลักษณะของชายไม้แบบเนี้ยมันจะคล้ายๆบ้านเราก็น่าจะมีนะแบบนิดๆคล้ายๆนิดๆน่ะนะคะมันเหมือนคุ้นๆนะคะจะดูเป็น Fairy Tale มากๆ แล้วเมื่อWells Family เนี่ยนะคะเขาได้ย้ายมาจากลอนดอนอะนะคะในปี2022นะคะก็ได้มีการรีโนเวตตำหนักตรงนี้เนี่ยให้เป็นขนาด4ห้องนอนซึ่งก็จะเพียงพอกับทุกคนในครอบครัวนะคะก็ลักษณะจะไม่ใหญ่โตมากก็พอดีอะนะคะ อย่างภาพตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าที่เป็นภาพที่เจ้าหญิงเคทได้อ่าส่งออกมาเพื่อที่จะพระราชทานเป็นของขวัญในวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วก็กลายเป็นประเด็นใหญ่โตซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นแบ็กกราวนด์ก็น่าจะถ่ายมาจากที่Adelaide Cottage นี่แหละค่ะ สำหรับ Adelaide Cottage เองเนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Windsor Home Park ซึ่งจะเห็นได้จากภาพเนี่ยแหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ใน Berkshire นะคะก็จะมีขนาดถึง655เอเคอร์หรือประมาณ1,656ไร่อะนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวพระตำหนักวินเซอร์นะคะซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ Adelaide Cottage เนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลเห็นไหมคะเนี่ยเดินถึงกันได้เลยแล้วอีกตำหนักหนึ่งก็คือ Frogmore Cottage ก็ยังเดินทางได้เดินถึงกันได้นะคะไม่ไกลเลยซึ่งสำหรับ Frogmore Cottage เนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้จากคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะดิฉันก็ได้ทำเกี่ยวกับ Frogmore Cottage แล้วก็เกี่ยวกับบ้านของเมแกนนะคะตั้งแต่เป็นเมแกนก่อนที่จะมาเป็น Duchess ถ้าเพื่อนๆสนใจรายละเอียดเนี่ยค่ะก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะคะจะมีรายละเอียดน่าสนใจทีเดียวนะคะว่า Frogmore Cottage เนี่ยได้ถูกให้เป็นของขวัญวันแต่งงานของเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็มีดราม่าเกิดขึ้นในที่สุดทั้งสองคนก็ย้ายไปอยู่แคลิฟอร์เนียนะคะโอเคก็จะมีภาพให้ดูอันนี้เป็นWindsor Castle นะคะเป็นพระราชวังวินเซอร์ซึ่งมีความสวยงามสง่างามมากเลยนะคะเนี่ย อายุหลายร้อยปีแล้วแต่ดูสิคะมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็เอ่อการเลือกทำเลเนี่ยเห็นไหมคะก็คือจะอยู่บนยอดเขาบนเนินเขาอะค่ะซึ่งทำให้ปราสาทเนี่ยมีความเด่นสง่างามแล้วตรงนี้ก็เหมือนว่าเป็นป้อมปราการอะนะคะ ก็จะแวดล้อมไปด้วยต้นไม้ธรรมชาติซึ่งตรงนี้เนี่ยสวยจริงๆนะคะที่อังกฤษเนี่ยจะบอกได้เลยว่าเวลาที่ต้นไม้เนี่ยนะคะเวลาที่เขากรีนเนี่ยเขาก็จะกรีนสีแบบเนี้ยเลยล่ะค่ะคือเขียวสวยงามมากแล้วถ้าเป็นดอกไม้สีสันก็จะสีสันสดใสทีเดียวล่ะค่ะ สวยจริงๆเพราะดิฉันเองก็อยู่ที่อังกฤษอยู่ใน Norfolk อะนะคะก็จะอยู่ใกล้ธรรมชาติก็เลยจะพอจะอธิบายภาพให้ได้บ้างอะนะคะ
เหตุผลหนึ่งอะนะคะที่ Well Family ได้ย้ายมาอยู่ที่ Windsor ตรงเนี้ยนะคะก็คือต้องการที่จะให้ลูกๆทั้ง3พระองค์เนี่ยนะคะ Prince George Prince Charlotte Princess Charlotte แล้วก็ Prince Louis เนี่ยนะคะได้มีชีวิตเหมือนเด็กทั่วๆไปนะคะโดยพระองค์ได้ใช้คำว่า normal life นะคะให้ห่างไกลจาก Kensington Palace Fishbowl มีการใช้คำว่า Fishbowl ก็เหมือนกับตู้ปลานะคะเหมือนกับแบบว่าลองถ้าเราเปรียบเทียบนะคะปลาทองหรือว่าปลาที่อยู่ในตู้ปลาเล็กๆเนี่ยนอกจากอยู่ในแค่ที่จำกัดแล้วเนี่ยมันยังเหมือนกับว่าไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าอยู่ในตู้ปลาในกระจกก็จะถูกจับจ้องมองอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็เป็นการเปรียบเทียบเอาไว้เช่นนั้นน่ะนะคะ นี่ก็คือเป็นแหล่งข่าวนะคะใกล้ชิดจากเจ้าหญิงเคทก็ได้พูดอะนะคะทำนองว่าเหตุผลที่ต้องการย้ายเด็กๆมาน่ะนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะเราเข้ามาดูบ้านกันก่อนดีกว่าพอหลังจากที่มีการรีโนเวตนะคะก็จะมีภาพประกอบเล็กน้อยให้เพื่อนๆได้ดูนะคะนี่ก็จะเป็นliving room นะคะก็ลักษณะก็จะเป็นสไตล์คอตเทจนะคะมีไม้มีโชว์ไม้นะคะโครงสร้าง แล้วก็ตกแต่งคอตเทจก็เบาๆอะโคซี่อบอุ่นนะคะก็จะเป็นลักษณะกระทัดรัดก็จะมี pantry เล็กน้อยอย่างนั่งทานอาหารกันเบรกฟาสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีโต๊ะกินข้าว dining table ส่วนครัวก็มีครัวแยกออกไปอีกต่างหากอะนะคะ Adelaide Cottage ตอนนี้ก็คือจะเป็น4ห้องนอนให้เพียงพอสำหรับทุกคนและนี่คือ Master Bedroom นะคะก็จะมีลักษณะที่ขนาดกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะคะแล้วก็ตกแต่งแบบคอตเทจนะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนี่ก็คือในส่วนของห้องน้ำเช่นกันนะคะก็ตกแต่งอย่างเรียบง่ายสวยงามนะคะไม่มากมาย แล้วนี่ก็เป็นนะคะภาพพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวนะคะก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีๆนะคะแล้วอีกเหตุผลหนึ่งนี่ก็คือโรงเรียนนะคะสำหรับเจ้าหญิงเจ้าชายทั้ง3พระองค์อะนะคะนี่ก็คือโรงเรียน Ladbroke School อะนะคะสำคัญมากๆนะคะสำคัญยังไงนั่นก็คือ Ladbroke School เนี่ยเป็นโรงเรียนเอกชนที่เก่าแก่มากนะคะกว่า140ปีที่ผ่านมาทีเดียวนะคะอย่างน้อยๆ แล้วเพื่อนๆก็อาจจะตกใจนิดหนึ่งอะนะคะว่าเซอร์ไพรส์ว่าโรงเรียนนี้มีตั้งแต่สมัยของ Queen Victoria นะคะประมาณปี1878เนี่ยนะคะพระราชนัดดาของ Queen Victoria เนี่ยทั้ง2พระองค์ก็ทรงมาศึกษาเล่าเรียนณที่ Ladbroke School แห่งนี้ล่ะค่ะ แล้วตัว Queen Victoria เองเนี่ยก็ทรงเดินทางมาเชียร์กีฬานะคะที่พระราชนัดดาได้ทรงเล่นกีฬาคริกเกตด้วยอะนะคะ Ladbroke School นี่นับได้ว่าถ้าย้อนไปในยุค1800เนี่ยนะคะก็จะเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งมาเพื่อสำหรับชนชั้นสูงโดยเฉพาะอะนะคะ ให้ได้ศึกษาเล่าเรียนกันแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็ต้องแพงมากมายนะคะลูกชาวบ้านธรรมดาก็คงไม่ได้มีปัญญาเล่าเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยแวดวงแวดวงการศึกษาในตอนนั้นก็จะเป็นพวกลูกท่านหลานเธอหรือว่าลูกดิวกต่างๆนะคะเชื้อเจ้าเชื้อพระวงศ์ต่างๆก็จะเหมือนว่าอยู่ในแวดวงเดียวกันทั้งหมดนะคะ แต่วันเวลาผ่านไปนั้นโรงเรียนแห่งนี้ก็เปลี่ยนไปเหมือนโรงเรียนเอกชนทั่วๆไปอะนะคะที่ใครมีเงินก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะแล้วก็อย่างเช่น Well Family อย่างเงี้ยเขาก็จะมีเพื่อนที่เป็นสามัญชนธรรมดานี่แหละแต่ว่ามาจากครอบครัวที่เป็นมหาเศรษฐีหรือว่าร่ำรวยนะคะก็เข้ามาเรียนด้วยกัน
สำหรับค่าเทอมเนี่ยนะคะดิฉันก็หาข้อมูลมานะคะลองทายสิคะว่าเท่าไรก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะแค่ปีละ21,000ปอนด์เองค่ะก็ประมาณปีละ945,000บาทเท่านั้นนะคะเท่านั้นนะคะนี่หมายถึงว่าลองเทียบกับโรงเรียนอินเตอร์เนชันนัลในประเทศไทยดูนะคะว่าค่าเทอมประมาณเท่าไรไม่ต่างกันมากนะคะ แต่สมมุติว่าความคุ้มค่าเนี่ยก็เรียนที่อังกฤษก็น่าจะคุ้มค่ากว่าในแง่ของการศึกษาที่ดีกว่าแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะสิ่งแวดล้อมสภาพสังคมเพราะว่าการที่จะเรียนภาษาอังกฤษให้ดีได้โดยเฉพาะการพูดเนี่ยก็ต้องเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นอะนะคะซึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของตัวเองอะค่ะก็มาแชร์กันนิดหน่อยนะคะ การที่ Royal Family ย้ายมาอยู่ที่ Windsor เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าทั้งครอบครัวได้ย้ายมาเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วอะนะคะย้ายเด็กๆมาตั้งแต่ยังเล็กๆก็จะได้ใช้ชีวิต ความเป็นเด็กเนี่ยให้ได้เต็มที่นะคะเรียนเล่นแล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติมากกว่าที่จะอยู่ในเมืองอุดอู้กันอยู่ในเมืองเหมือนที่ Kensington Palace นั่นน่ะนะคะอันนี้ก็ใกล้ธรรมชาติแล้วก็มีโรงเรียนที่ดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญเจ้าหญิงเคทเองก็ได้ทรงเอ่อ พักรักษาพระวรกายด้วยนะคะก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวนะคะอยู่ในสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่งดงามนะคะสบายใจแล้วก็แฟนๆแฟนคลับเจ้าหญิงเคททั้งหลายต่างก็คงให้กำลังใจนะคะให้พระองค์ทรงหายจากพระประชวรเร็ววันนะคะแล้วก็จะได้กลับมาอ่า ดำเนินพระราชกรณียกิจแล้วก็เป็นให้แฟนๆให้ประชาชนได้ชื่นชมกันอะนะคะเพราะว่าเจ้าหญิงเคทท่านก็ทรงเป็นขวัญใจของประชาชนคนอังกฤษมากเหมือนกันอะนะคะถ้าอยากจะรู้เนี่ยว่าความนิยมของเจ้าหญิงเคทเป็นยังไงบ้างก็ต้องคอยติดตามนะคะในคลิปต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบแค่นี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความบันเทิงแล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆไปด้วยกันอะนะคะแล้วก็อืมอยากจะขอกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีคำแนะนำหรือว่าชอบในคลิปต่างๆที่ดิฉันทำก็ขอกดไลก์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะถ้ามีคอมเมนต์ข้อคำแนะนำใดๆก็ส่งมาได้เลยนะคะจะพยายามตอบกลับไปให้ด้วยนะคะแล้วก็ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดไลก์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็ใส่คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ Thank you very much for watching and your support by liking, subscribing. That will give me great support to create the interesting clip for the next time. Thank you so much. Have a good day. Take care. Bye bye. See you next. ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ